เคครับก็สวัสดีครับวันนี้อยากผมพิซซ่านะเหมือนในเกม Inazuma Eleven กันอีกเช่นเคยครับผมแล้วก็เสียงดังเกินเสียงรถเสียงดังนะวันนี้ครับก็จะมาเล่นต่อจากพาร์ทที่แล้วครับก็คือพาร์ทที่แล้วเราได้ขึ้นรถเนี่ยคันนี้มานะครับผม Inazuma Caravan ครับก็นะไปเปิดดูคลิปกันเอาเองแล้วกันนะไปไปเฮ้ยรถดับสักทียังไม่ดับอีกโอเคครับก็ตอนนี้เราอยู่โตเกียวนะครับผมเราต้องไปที่อันนี้ปะ ก็คือว่าเดี๋ยวอะไรเนาะมันมีหลายแมปเว้ยนี่ครับโตเกียวก็คือที่เดิมนะของเราโอเคเราต้องไปตรงนี้ครับผมเฮ้ยขับรถด้วยโอเคครับซึ่งพาร์ทที่แล้วก็เราได้เห็นลูกบอลทำลายรูปปั้นอะไรแหละบอลของโรงเรียนเอเรียครับผมนั่นแหละเป็นซึ่งเป็นรูปปั้นที่แพงมากล้านกว่าบาทร้านรถเลยอะไรญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรอะดอลลาร์ไม่ใช่อะเซนี่ปะ1 ล้านเซนี่มั้งไม่รู้ครับคอมเมนต์บอกด้วยนะคืออะไรเสียงผมเบาก็ขออภัยกันหน่อยนะครับผมไปวันนี้เราจะมาแข่งกับทีมโทโกะนะโทโกะโอเครถจอดแล้วครับผมทุกคนลงกันหมดแล้วอ๋อนี่คือเมืองของโทโกะใช่ไหมแต่สวยดีนะมีต้นซากุระด้วยสีชมพูโอเคครับถึงเวลาสำรวจนะครับเข้าได้ไหมเขาไม่ได้นะอยากแข่งนะอยากได้แข่งนะโอเคตรงนี้มีอะไรไหมนั่นไงมีกล่องเฮ้ยได้ท่า ท่าโคตรกากครั้งที่แล้วครับเราลืมใส่ท่าให้อันเนี้ยแต่ว่าอิจิโรเซะคุงนะผมนี่อันนี้นี่ครับไปใส่ไปเลยใส่ไปไม่เฮ้ยไม่ออกต้องขึ้นไปใช่ไหมเฮ้ยเข้าได้เว้ยอันเนี้ยมีอะไรขายเฮ้ยถ้าไม่ตายครับผมมีจ้าลมกดด้วยตอนนี้เราซื้อได้แค่ซื้ออะไรไม่ได้ คิลเลอร์สไลด์เหรอเดี๋ยวขอดูถ้าไม่ตายแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวดูคาเซมารุมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมใช่ครับแดชลงกดของคาเซมารุมีอยู่แล้วนะโอเคงั้นเราก็ยังไม่ซื้ออะไรนะครับทางนี้ออกใช่ไหมนั่นไงต้องไปทางโน้นครับผมอันนี้ขายอะไรเนาะสีฟ้าตรงนี้เหรอโอเคขายพวกนี้นี่เองยังไม่ซื้อครับทำตามภารกิจก่อนค่อยมาซื้อที่หลังนะร้านสีม่วงขายทำไม่ตายนะครับผมโอเคมาทางนี้ได้
เอ้ยกล่อง นี่เงิน25 บาทร้านสีส้มน่าจะขายอาหารปะใช่ครับขายของพวกอาหารนะไปทางนี้ออกใช่ไหมโอเคเหลือทางเดียวแล้วครับไปตรงเนี้ยโอเคแล้วมันก็จะว่าเราเป็นมนุษย์ต่างดาวนู่นนั่นนะไอ้พวกนี้เนี่ยนี่ไงโทโกะมาแล้วครับผู้ชาย Miss Victoria. นายคือมนุษย์ต่างดาวใช่ไหม เสียง We have. I have a. What? เชื่อไปทางนี้ไม่ได้นะครับต้องไปทางอื่นเนาะ ใครวะ อ๋อ มันว่าเราเป็นมนุษย์ต่างดาว เอ้ย เดีย คืออะไรวะ ชุดเหรอ โอเคครับ ไปทางนี้เนาะ โอเค แล้วก็ไปทางตรงเดิม ไปตรงเดิมอะ what what แข่งหน่อยแล้วกันครับ ไม่ได้แข่งนานละยิงไปตีลังเอ้ย ไม่ตีลังกาเตะวะเรียบร้อย That's it, Raymond! เรียบร้อยครับ เอาเอโดเวลอัพยังไม่ได้ทำอะไรเลยเวลอัพแหละโอเคครับ อะไรวะ ตัวอะไรวะเมื่อกี้ โค้ดก็มาดูทำอะไรกัน เฮ้ย โค้ดหาย เฮ้ย กวางครับผม โอเค ตรงนี้ไปไม่ได้เนาะหากล่องดีกว่า นี่ไงว่าเลยต้องอยู่นี่ ได้อะไร คุกกี้บาร์นะครับผม เดี๋ยวก็ได้แข่ง วิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาเดี๋ยวก็ได้แข่ง เฮ้ย เป็นที่ฝึกยังไม่ปลดล็อกครับผม โอ้ย ตกใจโถ่เอ้ย อย่ามาจัมป์สแกร์อย่างนี้ดิ ไม่เอา ไม่แข่ง เงินลด8 บาทเลยนะ เฮ้ย กล่อง เฮ้ย ได้เงิน120 บาท โอ้โหโอเคครับ เดี๋ยวไปตรงนู้นกันเลย นี่ไงที่เพิ่มอันนี้ โอเค อีกแล้วไม่เล่นโว้ย ไม่แข่งไปโอ้เงินลดเยอะเหมือนกันนะโอเค น่าจะไปตรงนี้นะ แน่นไง นี่ไงครับ ลูกบอลสีดำนะ
เอนโดยกไม่ขึ้นนะครับผมเห็นไหม มันยกไม่ขึ้น หนักมากครับผมนี่ไงมันว่าเราเป็นมนุษย์ต่างดาวโค้ดก็ไม่ยอมครับผมนั่นไงได้แข่งจริงด้วยครับมาได้แข่งกับทีมโทโกะแล้วเดียปาร์คอ๋อเดียปาร์ครู้แล้วไม่ต้องบอกก็รู้โอเคเตอเดิดเตอเดิดเฮ้ยเดี๋ยวจัดทีมก่อนไอ้นี่โอเคเดี๋ยวนี่ครับโทโกะอยู่ตรงกลางเนาะจะมีโอกาสมานี่อิจิโนเซะมานี่เลยโอเคครับประมาณนี้นะปั๊บสมิโอกะเหนื่อยเฉยเลยทำไมเหนื่อยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวดิทำไมสมิโอกะเหนื่อยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวโอ้ทำไมมันเหนื่อยอย่างนั้นวะไอเทมก็ให้ไม่ได้ไปเถอะเหนื่อยช่างมันกลัวมีท่าไม่ตายวะใช้ไปก่อนนั่นไงมันมีจริงด้วยอุ้ยท่าประสานว่ะโอ้ยเอาตูดท่าอะไรวะน่าจะเข้านะครับผมอาทีว่ายังไม่ค่อยแรงอ่ะเฮ้ยไม่เข้าว่ะเอาว่ะเอนโดโอเคพวกที่เหนื่อยก็เหนื่อยไปครับผมเราก็จะแข่งต่อโอเคอิจิโนเซะขึ้นโอเคครับให้อิจิโนเซะขึ้นไปโอ้ยฟาวเรียบร้อยทำไมอิจิโนเซะอยู่อย่างนั้นล่ะโอเคเดี๋ยวนี่ไงชุบปาดเรียบร้อยไปวิ่งยิงก่อนครับถามที่หลังเจอแล้วเสะยิงลูกเตะกังหันยิงเลยเข้านานเรียบร้อยอิจิโนเซะโคตรโหดเดินไปซูเมโอกะวิ่งขึ้นไปเดี๋ยวมานี่ดิเดี๋ยวมันเปิดโหมดโหดแล้วโอเคครับสไลด์แล้วก็ปิดโอเคโกอิจิลงมาอย่าพึ่งโอ้ให้สมัยโอกาสยิงบ้างสไลด์มาไม่มีท่าไม่ตายกันล่ะสิล้ำหน้าอีกลืมโอเคโกอิจิแย่งมาใครก็ได้ไอ้สักคนอ่ะไอ้นี่โทโกะทำลายผู้หญิงเลยนี่ไง ทำลายผู้หญิงเราฟาว
แย่งมาเอ้ยผมจำได้นี่มีท่าไม่ตายท่าอะไรวะน่าจะแรงว่ะโอ้โหโอ้โคตรโหดหัดเทวะเร็วต้องอยู่ให้ได้โอ้มาเข้าอ่ะอะไรวะ Yes! Objective achieved! โอ้ยเข้าแล้วครับถ้าไม่ตายก็หมดแล้วทำยิงอีกแล้วก็เราซวยแน่ๆโอ้ยนี่นี่ตัวประกอบของทีมนะครับอ๋ออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรโอ้ถ้าไม่ตายหาย what ท่าอะไรวะแย่งมาเร็วเดิบเอ้าสวยดิโอ้สวยที่หน้าเร็วเอาหมดเวลากันยังไม่ได้โซเบลไก่ยังไม่ได้ยิงเลยเฮ้ยโกนจิด้วยโอเคครับต่อไปโค้ดก็โอเคครับผมบอกให้เอา3คนนี้ออกนะไม่รู้เพื่ออะไรครับผมเอาอีจีเราเสียอีกสักลูกเสียเฮ้ยอันนี้เฮ้ยชิบหายแล้วไม่มีท่าไม่ตายเอ้ยมันก็ไม่มีว่ะสวยครับชึบขอบคุณส่งขึ้นหน้าจ้าทำไมมันลงมาหลังหมดเลยเนี่ยเอ้ยยาทุกโอ้ยเอ้ยมันไม่มีท่าไม่ตายเนี่ยยาโออีกแล้วเหรอเวลาจะหมดเลยขึ้นหน้าไปซีจิโนเซจะลงมาทำไมสนุกกับเพลงเลยไม่ใช่อะไรโกจิวิ่งเร็วโอ้ไอ้นี่ก็ได้สวยยิงแล้วฮึบอัคคีสลาตันยิงไปนี่เข้าสวย มันไม่ใช่ท่ารับว่ะว้ายเย่เดี๋ยวเราใช้โอเคครับเราใช้นี่แล้วกันเฮ้ยใช้ไม่ได้เหรอเฮ้ยใช้ไม่ได้เหรอแย่งมาโลไอตัวประกอบเนี่ยเอ้ยสวยคิโดชึบโกยจิทรงเอ้ยคิโดสวยแย่งได้ไหมโอ้ไม่ได้เอาอิจิโรเซะไม่เอาบอลละคิโดขึ้นไปนะขึ้นไม่ใช่นี่เอาคิโดขึ้นไป
โกไอจิเร็วคิโดก็ได้คิโดยิงสวยเกือบโอ้มานี่ชึบอัศนีทะลวงภพเตะ3 คนเลยนะท่าประสานเรียบร้อยกระโปก What a กว่า goal! จะยิงได้คิโดเฮ้ยอีกสักลูกสิขออีกสักลูกได้ไหมได้อย่าฟาวนะอิคิรุเซะโกไอจิเร็วโอ้หมดเวลาก่อนไม่น่าเล่นเลยโอ้อัพรัวๆครับเฮ้ย Let me join you. I want to help. โอเคครับเฮ้ยกว่าจะชนะได้นะครับผมฝีมือไม่เบาแน่เนี่ยทีมเนี้ยเฮ้ยทำไมอันนี้มี3 คนอ่ะอ๋ออันนี้คือมันแนะนำที่หาผู้เล่นครับผมโอเคครับเฮ้ยอันนี้ก็โดนจับไปไหนไม่รู้อ๋ออันนี้มันโดนจับมาที่UFO นะครับผมที่มีอุกกาบาตตกลงมาตอนเปิดเกมอ่ะเปิดคลิปคลิปแรกเลยอะเฮ้ยโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมพีเท่านี้กันนะก็มาอัดลงแบบสั้นๆเนาะหรือว่าไม่สั้นวะลืมดูเวลาเลยไม่รู้แหละก็ได้มาอัดแล้วนะครับผมโอเคคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็โปรดติดตามชมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับก็คลิปหน้าเดี๋ยวลงใหม่นะวันพรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะว่างหรือเปล่านะครับผมอาจจะลงไม่ทุกวันนะถ้าวันไหนไม่ว่างก็จะไม่ลงนะครับผมวันไหนว่างก็จะลงเนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม